ใครที่อยากทำรูปติดบัตรเองไม่จำเป็นต้องใช้กล้องแพงๆเพียงแค่มีมือถือกระดาษโฟโต้และเครื่องปริน์ก็สามารถทำเองได้แล้วนะคะโดยไม่ต้องง้อล้านถ่ายรูปกันอีกต่อไปเลยค่ะและครบกุ้งก็มีเทคนิคเล็กๆในน้อยในการปรับภาพมาให้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับครูกุ้งสอนไอทีเช่นเคยนะคะวันนี้จะมาทำรูปติดบัตรใน Photoshop กันคะ่ะสามารถทำตามกันได้ง่ายๆเลยนะคะไม่ต้องไปเสียตังค์ให้กับร้านถ่ายรูปกันอีกแล้วนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างภาพที่ได้ทำการตกแต่งเรียบร้อยนะคะน้องไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่คะ่ะหน้าก็เลยเอียงไปนิดนึงนะคะแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ถ่ายรูปก็จะหน้าเราสามารถที่จะเลือกภาพที่ตกแต่งได้นะคะ งั้นขอปิดภาพตัวอย่างไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะเมื่อเราถ่ายภาพแล้วอันนี้คือภาพจากกล้องมือถือธรรมดาที่ถ่ายตอนช่วงกลางคืนด้วยนะคะทำให้แสงเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วมันก็เลยดูมืดๆไปหน่อยเดี๋ยวเราจะทำการตัดพื้นหลังก่อนตอนนี้ภาพพื้นหลังกับภาพเสื้อน้องเนี่ยมันสีเดียวกันนะคะทำให้ยากต่อการตัดภาพนะคะ เราจะใช้โปรแกรมเสริมนะคะในการตัดภาพง่ายๆนะคะไปที่อินเทอร์เน็ตเลยค่ะแล้วพิมพ์คำว่าพิมพ์คำว่า remove bg นะคะ e e, remove bg ค่ะแล้วกด enter เลยนะคะเสร็จแล้วให้เข้าที่อันแรกเลยนะคะ www.remove.bg นะคะ เมื่อเข้าแล้วจะพบกับหน้าต่างอันนี้นะคะให้เข้าที่คำว่า upload image เลยค่ะแล้วเราก็ไปเลือกไฟล์ที่เราเก็บภาพไว้อันนี้ภาพน้องนะคะเพราะเอ,อิญน้องไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ได้ภาพที่ดีที่สุดคือภาพนี้ค่ะแล้วก็กด open เลยนะคะเมื่อได้แล้วนะคะเขาจะตัดพื้นหลังให้หมดเลยนะคะเหลือแต่ภาพน้องไว้นะคะให้กดที่คำว่า d o w n โหลดได้เลยค่ะ จะทำการดาวน์โหลดรูปอยู่ด้านล่างนี้นะคะจากนั้นให้ไปหาพื้นหลังสีฟ้านะคะพื้นหลังพิมพ์คาว่าพื้นหลังสีฟ้าถ่ายรูปก็ได้ค่ะแล้วก็จะมีพื้นหลังสีฟ้าเยอะแยะมากมายนะคะให้เลือกมาหนึ่งภาพนะคะ,ะสมมติว่าเอาภาพนี้แล้วกันค่ะจากนั้นก็ให้ทำการทำการคลิกขวาน,นะคะล้วไปที่ Save Picture a s นะคะ Save Picture a s แล้วก็ไปเก็บบันทึกไว้อยู่ตรงไหนก็ได้นะคะอันนี้ขอเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปลวกันค่ะแล้วก็กดเซฟได้เลยชื่อไฟล์ว่าดาวน์โหลด2นะคะแล้วก็กดเซฟได้เลยค่ะเมื่อดาวน์โหลดมาตรงนี้เสร็จแล้วนะคะให้มาที่ Photoshop ที่เดิมนะคะแล้วไปที่ไฟล์แล้วก็ไปที่คำว่า Open นะคะ จากนั้นให้มาที่ Desktop ที่เราบันทึกไว้นะคะให้ไปที่รูปดาวน์โหลดก็จะได้พื้นหลังสีฟ้ามานะคะขนาดรูปของ1นิ้วนะคะก็จะประมาณ แล้วแต่ว่าเราจะทำขนาดเท่าไหร่นะคะ1นิ้วก็2.5คูณ3.25เซนนะคะ1.5นิ้วก็คือ3คูณ4เซนนะคะ2นิ้วก็คือ4คูณ5.23เซนนะคะ2.5นิ้วก็คือ4.75คูณ6.25เซนนะคะและ3นิ้วเท่ากับ6.15คูณ7.8เซนนะคะตอนนี้เราจะทำ1นิ้วก่อนละกันค่ะ จะทำหนิ้วนะคะให้ไปที่ไฟล์ค่ะไปที่ new เราจะสร้างมาใหม่นะคะเป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรแล้วความกว้าง2.5เราจะทำหนนิ้วนะคะสูง3.25 3.25ขนาดสูรูชั่นเป็น300นะคะแล้วก็กดโอเค เมื่อได้ตรงนี้แล้วนะคะขอทำการปิดตรงนี้ก่อนเมื่อได้ตัวนี้แล้วก็ให้ทำการนำพื้นหลังตัวนี้นะคะใส่เข้าไปในในไฟล์ของเรานะคะโดยกด Ctrl+A Ctrl+A นะคะ แล้วก็คลิกที่ตัวแรกตัวนี้ลูกศรนนะคะแล้วก็ลากมาใส่เลยค่ะแล้วเราก็กรกระบาดออกได้เลยจากนั้นให้กด c อนโที่เราจะทำการดึงดึงขยายให้เต็มกรอบเลยนะคะกด Enter ค่ะแล้วให้ไปที่ Open นนะคะเราจะไปเอารูปน้องที่เราทำการตัดพื้นหลังไว้นะคะ ให้ไปที่ disk pc นะคะแล้วไปที่ดาวน์โหลดแล้วก็ไปที่ที่ดาวน์โหลดนะคะก็เลือกรูปน้องเลยค่ะกด open ได้รูปน้องมาแล้วก็กด ctrl a เช่นเดิมค่ะเราจะคุมทั้งหมดแล้วก็ไปที่ลูกศรตัวนี้นะคะลากน้องมาใส่เลยค่ะกดกากบาทได้เลยนะคะ จากนั้นก็กดคอนโทที T เหมือนเดิมค่ะเราจะปรับภาพน้องให้พอดีกับจะปรับภาพเราจะปรับภาพน้องให้พอดีกับกรอบดูจากความเหมาะสมนะคะว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่นะคะเมื่อได้ตามความ เหมาะสมที่เราต้องการแล้วก็กด enter ได้เลยค่ะจากนั้นนะคะอยากจะตกแต่งเพิ่มเติมโดยการเอาลาผมน้องออกนะคะก็ให้มาที่รูปยางลบนะคะแล้วก็มาที่ตัวนี้ค่ะขนาดเราจะเอาเป็นแบบเบอร์เบอร์อหน่อยนะคะแล้วก็ขนาดใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งปรับขนาดไซส์นะคะแล้วก็ทำการลบได้เลยค่ะ ส่วนที่เราไม่ต้องการเราก็สามารถเอาออกได้ถ้าอยากจะซูมขยายเข้าไปใกล้ๆก,ก็กด Ctrl แล้วกดบวกค่ะ เมื่อเราอยากจะกลับไปที่เดิมก็กดคอนโทแล้วก็กดลบนะคะเมื่อได้ตามที่เราต้องการแล้วตอนนี้รู้สึกว่าภาพน้องมันมืดไปเราจะปรับความสว่างนิดนึงให้มาที่ Image นะคะแ d j u s t m e n t นะคะแล้วก็ไปที่อันแรกเลยค่ะปรับความสว่างนิดนึงให้น้องสว่างหน่อยปึ๊บ คิดว่าพอดีแล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะเราอยากจะใส่สีปากน้องนะคะให้มีสีชมพูหน่อยนึงให้ไปที่ b บั t o o นเราเพิ่มเลเยอร์เข้าไปอีกหนึ่งเลเยอร์นะคะจะเป็นเลเยอร์สีปากนะคะจากนั้นก็มาเลือกที่สีตัวนี้นะคะเราอยากได้ให้เป็นสีชมพูอ่อนๆแล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่สีปากน้องเลยรึบร๊บรึ๊บอย่าเพิ่งตกใจค่ะเราจะปรับให้ปากสีมันละมุนล,ละมุนขึ้นนะคะให้มาทิ้ติกตรงนี้นะคะแล้วเราก็ลดขนาดเหลือซาก34ก็ได้ค่ะเอาตามที่เราต้องการ เมื่อได้แล้วนะคะเราก็กดคอ n โ r ร l ลบค่ะเห็นไหมคะก็จะได้สีปากน้องขึ้นมาเมื่อได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะให้ทำการกดไปที่ไฟล์ค่ะแล้วให้ไปที่คำว่า Save for Web นะคะเราจะทำการเซฟรูปไปที่ Original นะคะ จากนั้นให้มาเลือกที่ JPEG High นะคะแล้วก็กดที่ Save ได้เลยค่ะขอเป็นที่ d e s k Top แล้วกันนะคะตั้งชื่อไฟล์นะคะเป็นหนึ่งหนึ่งแล้วกันแล้วก็กดที่ Save เลยค่ะเมื่อได้ไฟล์มาแล้วนะคะเราจะทำการใส่กระดาษขนาด4คูณ6หรือขนาด A6 นะคะให้ไปที่คำว่าไฟล์ New แล้วเปลี่ยนจากตรงเซนติเมตรเป็นนิ้วนะคะนิ้วข้างบนเป็น4ข้างล่างเป็น6สูง6 4นะคะ4ูณ6กนะคะกดโอเคอ่าเราจะได้ขนาดกระดาษขนาด4คูณ6แล้วไปที่ไฟล์เราจะไปเปิดภาพที่เราเซฟไว้ภาพน้องที่เซฟไว้นะคะอยู่ที่เดสก์ท็อปเดสก์ท็อป อ่ารูปนี้หนึ่ง,งกด Open เลยค่ะเราจะเอาภาพนี้นะคะใส่ลงไปในนี้กดที่ Ctrl A จากนั้นให้มาที่ลูกศรตัวนี้นะคะลากมาใส่เลยป,ปึ๊บจะได้ภาพน้องมาแล้วจากนั้นก,กระกะบัดได้เลยค่ะนี้ขนาด1น,นิ้วนะคะจากนั้นกด Ctrl J เป็นทำการ Copy นะคะามาอันที่2แล้วก็กด Ctrl ทอีกครั้งหนึ่ง Copy ภาพที่3มาเมื่อได้มา3ภาพแล้วนะคะเราก็จะทำการกด Ctrl ค้างไว้ค่ะแล้วก็คลิกทั้ง3 l a เลเยอเลยนะคะ เราจะทำการ Copy ทั้ง3 l a เลเยนี้นะคะให้กดที่ Ctrl J ค่ะก็จะมาอีก3ภาพให้ลากลงมาได้เลยค่ะปึ๊บอยากได้อีก3ภาพก็กด Ctrl J อีกครั้งหนึ่งนะคะเพียงเท่านี้ก็สามารถทำรูปติดบัตรใน Photoshop กันได้แล้วนะคะ สามารถทำตามกันได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ